อดินแดนหัวพันเลือเด่นตาการธรรมศาสตร์โภคาสานงามน้ำมาสายเย็นลอยอาบเล่นน้ำสวนน้ำสามผู้สาวก็งามงามเจอดีมีคุณธรรมเที่ยวเมืองซ้ำสมด้วยแก้วลักเมืองน้ำเมืองหงเฮืองเมืองซ้ำแดนวีรกรรมแดนประวัติศาสตร์เมืองวีรสนคนเมืองซ้ำเคยสร้างวีรกรรมสนะศัตรูผู้ไม้หกหางลาบสำเนื้อเสพลายเลือดทานหินหมากแกงหัวพันเป็นแดนเขตที่มันจนเป็นตำนานเข้าใกล้น้อยหอยเปอร์เซ็นต์อาหารพื้นบ้านแซ่บจนเกือบลืมกลับบ้านข้าวเหนียวจังแจ่วบะบังสำเนื้อเสิร์นเดินเที่ยวสำเนื้อแดนวีรกรรมป่าสะสนเมืองซ้ำยินดีต้อนรับทุกเมืองอีกของฝากที่ดีสิ่งดีๆยังมีหลายเหลือไปเที่ยวสำเนื้ออย่าลืมไปแอวสาวมงกับโปงลาย
คอยอา